ยนใหญ่ไปมหาชัยนะคะซื้อตั๋วตรงนี้ค่ะรถออกรอบ9:40นะคะในรอบเช้าตั๋วรถไฟนะคะการรถไฟแห่งประเทศไทยไปค่ะขึ้นรถไฟวันนี้น้องออนมาทันรถไฟรอบเช้านะคะรอบ9:40ตอนนี้ก็คือ9:35อีก5 นาทีนะคะรถไฟจะออกแล้วตอนนี้น้องออนก็อยู่บนรถไฟแล้วนะคะเพื่อรอเวลาออกนะคะในรอบเวลา9:40นะใกล้แล้วค่ะจวนแล้ววันนี้น้องออนจะไปโดยรถตู้นะคะหรือรถ2 แถวก็ได้นะคะแต่วันนี้นอนเลือกที่จะเดินทางโดยการรถไฟไทยนะคะไปแบบสบายๆชิวๆนะคะน้องออนนั่งรถไฟไทยนะคะคือการรถไฟแห่งประเทศไทยของเราเนี่ยแหละนะคะในราคาตั๋วใบละ10 บาทค่ะมีราคาอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะเป็นรถนั่งพัดลมนะคะจะถึงประมาณ10:30นะคะตอนนี้ก็9:40ก็ไม่กี่นาทีนะคะประมาณ50 นาทีประมาณ50 นาทีก็ถึงแล้ววันนี้มีหมวกด้วยพ็อปของน้องออนคือหมวกนะคะฟอดแดดช่วงนี้ร้อนมากเลยค่ะที่ขาดได้คือแมสนะคะแมสแล้วแอลกอฮอล์น้องออนก็พกมาด้วยนะคะแอลกอฮอล์ก็เดินผ่านตลาดมหาชัยจุดเป้าหมายในวันนี้ที่นอนมาก็คือน้องออนจะมาซื้อปลาหมึกแห้งตัวหรืออะไรนี่แหละปลาหมึกแห้งที่ห้างฉลองแล้วก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผู้วางนะต้นตัว
หลักเมืองแห่งเมืองสมุทรสาครนะคะที่มีความสูงที่สุดในประเทศไทยค่ะนี่ค่ะในวันนี้นะคะนอนมาก็ทางสถานที่เขาไม่เปิดให้เข้าไปชมข้างในนะคะปิดไว้นะคะแล้วก็ได้แต่ยืนมองข้างนอกนะคะแล้วก็ขอพรนะคะนั่งเรือข้ามฟากไปท่าฉลอมนะคนละ3 บาทแล้วก็รอเราอยู่เราจะขึ้นเรือเตรียมออกกันเลยจะลงจากโป๊ะนะคะขึ้นที่ท่าฉลองเพื่อจะมาซื้อปลาหมึกแห้งนะคะจุดมุ่งหมายของนอในวันนี้ก็คือหมึกแห้งนะคะในงบ 1,000 บาทไปดูกันว่าณปัจจุบันนี้ราคาหมึกแห้งเนี่ยราคาเท่าไหร่นะคะน้องออนก็ผิดหวังนะคะในการมาท่าฉลอมครั้งนี้เนื่องจากร้านหลายๆร้านนะคะปิดช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะแล้วมันก็จะกลับไปที่เดิมนะนั่งโป๊ข้ามฟากไปตลาดมหาชัยเดี๋ยวไปเดินดูในตลาดมหาชัยหมึกแห้งนะมีหลายเกรดหลายราคามากเลยค่ะสูงสุดก็จะอยู่ที่1,300นะคะตัวใหญ่มันก็จะเอาเป็นคะนะคะคะไปก็จะเอาไซส์ใหญ่กิโลละ700โลนึงแล้วก็เดี๋ยวเอาไซส์เล็กนะคะให้มันครบงบงบของเราที่ได้มาคือ1,100นะก็ได้แล้วนะคะหมึกผ่าแห้งได้ตัวใหญ่นี่ได้1ตัวนะคะหนักขีดกว่านะคะขีดนึงก็130 กว่าบาทได้1ตัวแล้วก็ได้ตัวไซส์กำลังดีเลยไม่รู้ไซส์เกรดไหนไม่รู้นะคะหลังจากที่เรามาซื้อปลาหมึกแล้วเราก็จะนั่งรถไฟกลับเหมือนเดิมนะคะจากมหาชัยไปวงเวียนใหญ่ค่ะตอนที่นอนมาเป็นวงเวียนใหญ่มหาชัยนะคะตอนกลับก็จะเป็นมหาชัยวงเวียนใหญ่10 บาทเหมือนเดิมค่ะราคาเดี๋ยวนอนทันรอบ11:45พอดีเลยค่ะแล้วเราไปขึ้นรถไฟกันเลยนะคะ